ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาเจอกับพี่เล็กนะครับเราอยู่กันในงาน40 ปี 49 Group ครับ 40th Anniversary 49 Group นะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปครับพี่เล็กตอนนี้ผม41ฮะผมเกิด2525ขวบเดียวเองเนอะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าก็ยาวนานมากแล้วก็ผมก็เป็นรุ่นน้องของพี่เล็กนะครับแต่ผมอาจจะจบ IDอาจจะเยื้องๆกันนิดนึงครับแต่ก็เห็น A49 มาตลอดครับเวลาขับผ่านซูม26ครับแต่วันนี้เนี่ยเราเปิดรายการกันก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ต้องบอกว่าเป็นสเปซแห่งใหม่ป่ะฮะมีการเพิ่มเติมมาตรงนี้เรียกว่าอะไรครับพี่เล็กเป็นจริงๆเนี่ยเราเรียกว่าฮับ49ก็เล่นตัวเลขนิดนึงก็คือ40มันคือ40 ปี9มันคือ9นั่นแหละก็คือ49แต่จริงๆเนี่ยอันนี้ฮับอันนี้เนี่ยก็เป็นโกดังเก่านะครับโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างไม้ทั่วๆไปพื้นที่ที่เราเช่ามาเนี่ยชั้นบนชั้นล่างเนี่ยประมาณ 1,400 ตารางเมตรชั้นล่างเนี่ยเราต้องการทำเป็นลาวจ์หรือเป็น49คลับเพื่อที่กันพื้นที่ครึ่งหนึ่งของชั้นล่างเนี่ยให้เป็นพื้นที่สำหรับน้องๆได้มีที่ทานอาหารได้มีที่สังสรรค์อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นโมเดลสตูดิโอแล้วโถงตรงกลางเนี่ยคิดว่าเรายอมลงทุนที่จะติดตั้ง LED ตัวนี้ซึ่งเมื่อวานเนี่ยคุยกันแล้วเนี่ยกับทางผู้ติดตั้งวิชัยเทรดดิ้งเนี่ยเขาบอกว่าจออันนี้เป็นจอที่ดีที่สุดในประเทศณวันนี้ที่ส่วนกลางตัวนี้จะเป็นที่ที่เราใช้สัมมนาเราคุยกันเราเสนองานกับลูกค้าเราเชิญลูกค้ามาตรงนี้นะครับพอมาชั้นบนแล้วเนี่ยจะเป็นส่วนสำนักงานและสำนักงานเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันส่วนด้านนู้นเลยก็คือ Interior Space Planning ของ A49 เรามี Interior จริงๆเป็นบริษัท Interior ก็คือ IA49 ซึ่งอยู่ที่ฮับอยู่ที่โกดังอีกด้านหนึ่งก็คือ121แต่ของเรามี Interior ตรงนี้ทำงานด้วยความรวดเร็วอะไรก็ตามที่งานทางนู้นล้นและทำไม่ไหวที่นี่ก็ต้องมาช่วยทำแล้วก็เป็นส่วนกลางที่ใช้ตรงนี้เป็นส่วนที่จะนั่งคุยกันกับรีเสิร์ชงานพูดคุยกันล้อมรอบขอดตรงนี้ซึ่งขอดตรงนี้เนี่ยเราให้แสงธรรมชาติลงมีต้นไม้ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ทำการของสตูดิโอ1ไอ้โลโก้นี่มาจากไหนโลโก้เนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราเปิดทำการมาครบรอบ40 ปีแล้วซึ่งแต่เดิมเนี่ยพี่เต้ยนิธิสถาปิตานนท์เนี่ยนั่นก็เป็นผู้ก่อตั้งนะก็มาด้วยกัน 5-6 ท่านเองที่ออกมาจากที่ทำการเดิมเรามีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งคือ License Publishing ทำหนังสือสถาปัตยกรรมเป็นหนังสือที่แสดงถึงผลงานของแต่บริษัทอย่างเช่น A49 ก็เป็น A49 A49 HD เป็น House Design A49 เชียงใหม่ A49 ภูเก็ต Landscape Architect แต่วันนี้เราทำหนังสือออกมา15 บริษัทครบหมดเลยเพื่อที่จะเปิดตัวให้เห็นว่าการที่จะทำหนังสือได้เนี่ยหนึ่งต้องมีพลังเยอะมีพลังหนึ่งก็ต้องมีงานสะสมที่พอเพียงที่จะเอามาเผยแพร่ได้อันที่สองต้องมีพลังในการจัดทำเพราะงานประจำก็มีอยู่แล้วจะต้องมาทำในเรื่องหนังสือต้องให้ข้อมูลต้องนั่งเขียนต้องอะไรอันที่สามต้องมีความตั้งใจมีพลังมีทุนทรัพย์ด้วยแต่สำหรับวันนี้ที่มีการจัดงานอยู่เนี่ยพื้นที่ชั้น2จะเห็นว่ามีโมเดลเต็มเลยนะครับใช่ครับเป็นพื้นที่โชว์เคสใช่ไหมฮะใช่ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นการจัดแสดงทั้ง2ซีกเลยจะเป็นการจัดแสดงหุ่นจำลองซึ่งเป็นงานของเราที่เราออกแบบไว้ส่วนมากจะเป็นงานที่สร้างเสร็จแล้วหรือบางงานกำลังสร้างอยู่อย่างเช่นวันแบงคอกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับวันแบงคอกก็เป็นงานที่ทำกันด้วยหลายบริษัทใน A49 เนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำในส่วนนี้ออกกันได้สมดจากชั้นใต้ดินมาแล้วก็ในการโชว์งานทั้งหมดเนี่ยจะมีหุ่นจำลองแล้วก็มีรายละเอียดที่มันเป็นฮาร์ดคอปปี้ด้วยแล้วก็จะมีรายละเอียดที่เป็นจอสามารถจะเป็น two way อันนี้อย่างเช่นงานนี้นี่คือโครงการจุฬาที่กำลังสร้างอยู่น่าจะเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ของจุฬาก็คือเป็นหอพักของนิสิตแล้วก็เป็นคอนโดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศในอนาคตเป็นฟิวเจอริมเป็นอะไรก็ตามตรงนี้แต่ที่การทำงานเนี่ยอย่างที่จะมาเป็นหุ่นจำลองได้เนี่ยมันมีการศึกษามาเยอะมากปราสาทที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตกกระทบของแสงเป็นไงปล่อยให้แสงเข้าไปยังไงการเจาะรูเดนซิตี้ของรูเป็นยังไงเราทำตัวนี้ออกมาเพื่อผ่านเรื่องของการทดลองซิมูเลชันงั้นการทำงานเนี่ยจะไม่ใช่ทำงานบนพื้นฐานของการคิดว่าน่าจะเป็นควรจะเป็นอยากจะเป็นแค่นั้นไม่พอไอ้อยากจะเป็นมันอยากจะเป็นแน่นอนแต่อยากจะเป็นโดยที่มีเหตุผลมีข้อมูลแบ็กอัพว่าไอ้ความอยากจะเป็นมันเป็นไปได้และเป็นได้ดีด้วยประมาณนั้นคือเป้าหมายการทำงานแบบนี้มันมีผลกับเจ้าของโครงการยกตัวอย่างบอกว่าแสงแดดเนี่ยที่ตกกระทบในอาคารเนี่ย
ตกกระทบ4ด้านเท่ากันไหมไม่เท่าเมื่อแสงแดดตกกระทบไม่เท่ากันเนี่ยจำเป็นต้องออกแบบแผงกันแดดเหมือนกันไหมอันไหนที่ไม่โดนแดดเลยทั้งปีหรือโดนแดดน้อยลงเนี่ยสัดส่วนของตัวแผงก็ต้องน้อยลงด้วยด้านไหนที่มันโอ้โหแดดตามปีตาชาติที่ตอนตกแรงมากขายไม่ออกเลยคอนโดเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญตรงนั้นกันแดดได้ฉะนั้นอย่าลืมแผงกันแดดที่มันแตกต่างกันทั้งขนาดและพื้นที่มันคือเงินหรือเปล่ามันคือเงินแน่นอนเลยเมื่อเราประหยัดตรงนี้ได้เนี่ยแล้วได้ประสิทธิภาพของอาคารเนี่ยเจ้าของโครงการก็รับทราบได้ว่าอ๋อวิธีคิดแบบนี้มันเป็นวิธีคิดที่มีเหตุและมีผลเราทำอย่างนี้มาหลายปีแล้วแล้วเราก็มีโครงการอีกอันหนึ่งซึ่งก็ทำมายืนหยัดกันมาเขาเรียกว่า zero defect zero defect ก็หมายความว่าโครงการที่พยายามที่จะลดปัญหาในการก่อสร้างหรือการใช้งานของอาคารให้เหลือศูนย์ซึ่งนั่นคือทฤษฎีความจริงเนี่ยไม่ง่ายเลยที่จะทำให้ปัญหามันเหลือศูนย์แต่เราก็ไม่ได้ท้อถอยเราต้องพยายามมุ่งเข้าไปที่เป้านั้นสิ่งที่ปลูกฝังกันในนาทีนี้เนี่ยของน้องๆใน49พยายามทำงานที่ลดปัญหาให้กับเกิดขึ้นกับเจ้าของฟาร์มให้ได้มากที่สุดนะครับนั่นคือเป้าหมายอันนี้คือซีกหนึ่งของโมเดลแต่เดี๋ยวพี่จะลองพาไปดูอีกซีกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเป็นซีกที่หลายงานที่สร้างแล้วก็เป็นงานสเกลใหญ่ๆด้วยไปเราไปดูกันนะครับอันนี้เป็นโรงพยาบาลรามาโยธีโครงการที่ประมาณ10,000 กว่าล้านตอนนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลอาคารที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพก็จะมีรายละเอียดบอกด้วยว่าวิธีการคิดโรงพยาบาลเนี่ยเราคิดมาจากฐานข้อมูลเหมือนกันจากการรีเสิร์ชว่าเพนพอยต์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลเนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างเช่นหนึ่งเวลาไปแล้วที่drop off ข้างหน้าจอดได้3 คันซ้อนกันคนเจ็บมาลงไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยเราคิดตรงนี้มาขยายไป100 กว่าเมตรกับ200 เมตรเพื่อจะให้มีการดรอปได้เรียงได้อย่างแถวแล้วก็กว้างอะไรก็ตามนั่นก็มาจากข้อมูลทั้งนั้นวิธีการวิเคราะห์ต่างๆอันนี้สนามกีฬาที่เชียงใหม่เป็นงานประกวดสร้างอันนี้กำลังขึ้นโครงหลังคานะครับเป็นหลังคาทั้ง2 อัศจรรย์เลยนี่ออฟฟิศA49 ภูเก็ตแต่เขาโชว์อะไรเขาโชว์เซกชันของออฟฟิศเขาเองเพราะออฟฟิศเนี่ยเป็นเขาเรียกกันที่นั่นคือชิโนโปรตุเกสเป็นอาคารอนุรักษ์แล้วมาตรงนี้อีกอันหนึ่งแก๊ปครับอันนี้สำคัญมากคือมหิดลสิทธาคารโอเปร่าฮอลล์ที่ติด1 ใน 100 ฮอลล์ที่ดีที่สุดในโลกในระบบเสียงแต่เพ่งบอกว่าเฮ้ยระบบเสียงอย่างเดียวไม่ได้ระบบดีไซน์ด้วย เพราะว่าสมตามเจตนาของมหิดลนะครับก็คือ1อาคารต้องเป็นเอกลักษณ์นะครับที่ในของสารยาแล้วก็มีความเป็นไทยมีหอเฉลิมพระเกียรติแล้วต้องจุ 2,060 ที่นั่งเป็นระบบเสียงที่ดีมากมีหลุมพิชกระทั่งออร์เคสตราพิชสเตจพิชทั้งหลายนะครับโครงการ TCDC นั่นขอนแก่นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตึกสำนักงานใหญ่ของสหพัฒน์คือ Kingbridge Tower Kingbridge ครับแต่ตรงมุมนู้นน่าสนใจอีกอันหนึ่งคือมีภาพของโกดังอันนี้ในสภาพเดิมมาดูกันอย่างที่บอกว่าพยายามจะให้อาคารนี้เป็น Green Building ถูกต้องครับแล้วก็คำนึงเรื่อง Sustainable ถูกต้องครับเราทำหุ่นจำลองให้เห็นว่าอาคารเดิมเป็นไงแล้วเราจะทำอะไรให้เกิดขึ้นผู้ที่เข้าชมก็จะเห็นว่าอาคารเดิมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงต้องคำนึงถึงอย่างมากครับเศษของเก่าจะไปไหนเราพยายามใช้ไม้ทั้งหมดเนี่ยแต่เดิมเป็นโครงไม้หมดเลยนะครับเรานำไม้ทั้งหมดมาใช้งานนี่ก็เป็น before after ให้เห็นเลยนะครับ before after ให้เห็นเลยนะครับนี่สภาพนี่แหละครับเห็นไหมฮะทำแบบลองดูว่าบันทึกไว้หมดเลยว่าขึ้นยังไงวางแผนการก่อสร้างยังไงอีกหนึ่งโซนที่มีความน่าสนใจครับพี่เล็กก็คือ IRIS นะครับ IRIS ก็คือ Integrated Research and Innovation ในบูธต่างๆเนี่ยเขาจะมี15 รายการด้วยกันให้เห็นถึงเรื่องของการ Research การดูแลข้อมูลอย่างเช่นตรงนี้เกิดอะไรขึ้นผนังมันเกิดจากการรับแสงถ้ารับแสงมากผนังมันจะปิดแต่เมื่อไหร่มืดผนังก็จะเปิดเพื่อให้รับแสงเข้าตัวอาคารอันนี้ใช้โฟโตเซลล์ซึ่งจะไปยุ่งกับผิวผนังของอาคารนี่เป็นการ Research ซึ่งเราทำจริงเรื่องลมเป็นเรื่องสำคัญในงานออกแบบเพราะว่ากระแสลมที่เราจะผ่านมาเป็นอย่างไรนี่คืออินเทอร์แอคทีฟนั่นหมายความว่าถ้าเราวางแล้วลมจะผ่านยังไงมีผลยังไงเอาให้มาลองวางดูซึ่ง
ทีมดีไซน์เนี่ยเขาจะมาใช้จากตรงนี้เพื่อที่จะลองดูว่าอาคารนี้มีผลกับลมกับข้างเคียงยังไงแล้วมีผลกับคอมเพล็กซ์ในกลุ่มอาคารยังไงนะครับอันนี้น่าจะเป็นคอนทัวร์การพิสูจน์ความสูงความต่ำของพื้นที่ที่จะเข้ามาดูนะครับนี่คือเราก็ตัดเนี่ยทรายขึ้นมาตัดเป็นระดับเองนะครับเป็นระดับเองมันสูงขึ้นหรือว่ามันถูกต้องความสูงมันจะเกิดขึ้นพอต่ำแล้วไอ้สีมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นเราก็จะดูว่าคอนทัวร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจุดสูงสุดถ้าเราจะปั้นคอนทัวร์ทำอะไรเป็นอย่างไรมีผลอย่างไรระหว่างที่เดินกับพี่เล็กอยู่นะครับก็มีโอกาสได้เจอกับพี่เต้ยนิธิสาปิตานนท์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าพี่เต้ยเป็นผู้ก่อตั้ง A49 แล้วก็ 49 Group ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เต้ยครับสวัสดีครับให้พี่เต้ยพูดถึงการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เป็นการครบรอบ40 ปี 49 Group นะครับครับก็ที่จริงผมรีไทร์ไปแล้วนะฮะรีไทร์ไปตั้ง10 ปีแล้วแต่ก็ไปมาดูน้องๆดูพี่เล็กเขาบริหารจัดการไปซึ่งโอเคไอ้40 ปีของเราเนี่ยผมก็คิดว่ามันมีImpact มีความร่วมมือร่วมใจกันทำงานกันแล้วก็ได้สร้างงานกันมาเยอะแยะคนที่มาดูก็จะได้ความรู้ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆนะฮะบางโปรเจกต์นี่เราใช้เวลา5 ปีบางโปรเจกต์10 ปีก็มีนะกว่าจะเสร็จสักตึกนึงเนี่ยก็เอามาดิสเพลย์มาจัดเทศกาลให้พวกเราได้เห็นกันซึ่งผมก็สนับสนุนเต็มที่ความจริงเด็กนักศึกษานี่ถ้ามาดูก็จะได้ประโยชน์เยอะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่เวกนะครับซึ่งเป็นประธานจัดงาน40 ปี 49 Group นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นEvent Talk Area ครับซึ่งตลอดงานเนี่ย10 วันก็จะมีสปีกเกอร์ที่น่าสนใจหลายท่านเลยนะครับให้พี่เวกเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ามีใครที่เป็นไฮไลท์น่าสนใจบ้างครับครั้งนี้เราให้บริษัทในเครือเรา15 บริษัทผัดกันเป็นเจ้าภาพงั้นทุกบริษัทก็จะมีอีเวนต์มีทอล์กของตัวเองถ้าเริ่มก็คือวันเสาร์เนี่ยจริงเริ่มที่พี่เต้ยพี่เล็กพูดถึง Belief and Society ของเราพอตอนบ่ายถัดมา A49 เชียงใหม่ในเครือเราแต่พออาทิตย์เช้าปั๊บเนี่ยเราจะเริ่มอีเวนต์แรกเป็นสถาปัตยกรรมข้ามเวลาพอตอนเย็นเราเป็น A49 HD เอาสิทธิ์เก่าของ A49 มาพวกคุณพลอยไพทยาตอมอาร์ตไอยุทธโอดิวสตูดิโออันหนึ่งวันจันทร์ปั๊บเราเป็น L49 เราให้มีการประกวดแบบของงานภูมิสถาปัตย์ตอนเย็นปั๊บเรามีทอล์กต่อเป็นรองผู้ว่ารองสารนมาพูดการออกแบบ Public Park ซึ่งจะถัดมาอีกวันอันนี้ก็เริ่มมาเป็นวิศวกรละเป็นดร.พิชยะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับไฟเซฟตี้ถัดมายังไม่หมดนะเนี่ยคือ J49 เป็นคุณสาธิตเป็นผู้ก่อตั้งPropagandaมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับใช่เรามีน้องใหม่เราเลย XD49 จริงทุกคนก็สามารถสนใจลงทะเบียนฟังวันไหนก็ได้แล้วแต่เรื่องที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเราหรือเราสนใจหลากหลายก็ยินดีต้อนรับทุกวันนะฮะมีตั้งแต่10 โมงจนถึง 2 ทุ่มเรามีทัวร์พาเดินชมวันละ3 รอบ11 โมงบ่าย 2บ่าย 4ลีดไปที่ห้องโมเดลเมื่อกี้เราดูในวิดีโอแล้วนะครับว่าห้องแต่เดิมห้องนี้ถ้าแก๊ปจำได้จะเห็นว่าเป็นอะไรที่โซมมากเป็นลูกกรงเหล็กเราปรับใหม่หมดเลยนี่เครื่องทั้งหมดเนี่ยทำโมเดลหุ่นจำลองก็นี่ก็เป็นที่ทำการของโมเดลชั้นบนจะเป็นห้องพ่นสีกับห้องขัดแล้วก็เป็นห้อง 3D Printing ห้องนั้นจะเป็นตัวรันเครื่องเลเซอร์เวลาช่วงฝึกงานเราเนี่ยรับสถาบันฝึกงานมา75 สถาบันแล้วมีคนฝึกงานมากกว่าเรา600 คนน้องๆโมเดลก็เป็นส่วนหนึ่งที่น้องๆต้องมาฝึกงานมาดูทำโมเดลอย่างไรพี่เขาตัดเลเซอร์ยังไงของเรามันแอดวานซ์ตรงที่ว่าดีไซเนอร์อยู่ข้างบนตึกเนี่ยส่งข้อมูลลงมาที่คอมตรงนี้ทางนี้เขาแปลออกมาหมดเข้าเครื่องตัดได้เลยเดินตรงนู้นจะเห็นว่าโมเดลที่เราทำเนี่ยเป็นโมเดลที่ละเอียดมากทำโดยที่นี่ทั้งนั้นเลยจากขับ 49 นะครับตอนนี้ก็ให้พี่เล็กพาเดินมาด้านหน้าครับตรงนี้ก็คือเป็นอาคารเก่าที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วซึ่งจริงมีการจัดงานด้วยใช่ไหมครับมีจัดงานด้วยครับมีห้องสัมมนาเราเรียกว่าห้อง5เป็นห้อง
พูดถึงการบริหารซึ่งเข้าไปเนี่ยจะเป็นเธียเตอร์อันนี้ก็จะมีแมปปิ้งอีกเหมือนกันมีผนังโมเดลซึ่งจะแมปไว้ว่างานทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรียลไทม์มันจะเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างในจุดนี้น่าสนใจแมปปิ้งนี่มันจะเรามีโมเดลเป็นฐานอยู่แล้วแล้วเอาแมปปิ้งเข้าไปเพื่อให้เห็นแม่น้ำเห็นอาคารที่มันเกิดขึ้นนะครับใครสนใจก็สามารถมาได้นะครับก็งาน 40 ปี 49 กรุ๊ปนะครับก็ตั้งแต่ 25 พฤศจิกายนนะครับจนถึง 3 ธันวาคมแล้วก็ขยายต่อไปด้วยจนถึงช่วงบางกอกดิทาวีก็คือปลายมกรานะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับแกครับขอบคุณมากครับ